มาชมระบบเสียงครับกำลังเซตเครื่องช่วงนี้กำลังทดสอบตัวนี้เป็นขุมพลังครับขุมพลังหมอลำสมจิตบ่อทองครับกำลังทดสอบระบบเสียงครับโมโหเรื่องอะไรครับยังเหลืออยู่5 เม็ดเหลืออยู่5 เม็ดยังเหลืออยู่5 เม็ดโอ้แดงมาแล้วโอ้แดงเอาดิเข้าไปแจ้งแกเดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยพอกันครับคลิปนี้เอาไว้สำเร็จก่อนครับเป้ากันโมโหเรื่องครับ